ถ้าเด็กม.ปลายเจอโจทย์ข้อนี้คงบอกว่าง่ายเพราะว่าเขาใช้สูตรได้แต่ถ้าโจทย์ข้อนี้ไปโผล่ในชั้นระดับประถมปลายขึ้นมาคำพูดที่ตามมาคงหนีไม่พ้นว่าข้อสอบเกินความรู้ไปไหมโจทย์จะยาวไปไหนใครจะไปทำได้คำตอบก็คือทำได้ค่ะและไม่เกินความสามารถของเด็กประถมปลายด้วยไม่ต้องพึ่งสูตรม.ปลายใดๆทั้งสิ้นโจทย์ถามว่ายาวไหมโอเคในข้อสอบเหมือนยาวแต่มันไม่ต่างจากที่น้องนั่งอ่านการ์ตูนได้เป็นเล่มๆแล้วมาสรุปให้เพื่อนฟังหรือว่าน้องไปเล่นเกมแล้วหาทางเอาชนะด่านยากๆพลิกแพลงไปมาไม่ได้ต่างกันเลยถ้าน้องมองโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเหมือนการอ่านการ์ตูนแล้วก็หาทางแก้ไขให้เหมือนเกมเราจะชนะโจทย์ข้อนี้ได้ไม่ยากเริ่มจากการที่เราจะมาหาแม่กุญแจกับลูกกุญแจในโจทย์ข้อนี้กันก่อนน้องก็จะปลดล็อกคำตอบได้ไม่ยากเลยพร้อมแล้วไปลุยกันซึ่งจากโจทย์ข้อนี้แล้วเนี่ยแม่กุญแจหลักก็คือถาดเกินแน่ๆคนมาแค่60แต่ดูผลรวมของถาดสิว่าเขาหยิบไปเท่าไหร่เห็นไหมถาดที่คำนวณออกมาได้อะมากกว่าจำนวนคนที่เข้ามาอีกแสดงว่าต้องมีคนหยิบถาดซ้ำกันแน่ๆเลยถูกไหมคะทีนี้เราก็หาจำนวนถาดที่เกินได้ไม่ยากแล้วโดยนำจำนวนคนที่เข้าร้านทั้งหมดคือ60คนไปหักออกจากจำนวนถาดทั้งหมดที่น้าปิ่นนับได้เราก็จะรู้จำนวนถาดที่เกินมาว่ามันเท่ากับ46ถาดนั่นเองส่วนลูกกุญแจดอกเนี้ยสำคัญเลยนะ5คนหยิบครบทั้ง3อย่างทำให้เรารู้เลยว่า5คนเนี้ยทำถาดงอกเกินมาคนละ2ถาดนั่นแสดงว่าเราต้องทำถาดส่วนเกินของ5คนนี้ออกไปก่อนทำให้ตอนนี้เหลือถาดที่เกินอยู่36ถาดซึ่ง36ถาดที่เหลือเนี่ยคือถาดของพวกที่กิน2อย่างโจทย์บอกว่ามี3กลุ่มเท่ากันเป๊ะๆงั้นก็จับหาร3เลยจะได้กลุ่มละ12คนพอดีแค่นี้ก็ง่ายแล้วใช่ไหมจะรู้เลยว่าคนที่กินชีสยืดอย่างเดียวมีกี่คนเราทำยังไงกันดีคะก็นำถาดชีสทั้งหมด32ถาดหักพวกกิน3อย่างออกไป5คนหักพวกกินชีสคู่กับอย่างอื่น2กลุ่มละ12คนแค่นี้แหละก็เหลือพวกที่กินชีสอย่างเดียวแล้วคำตอบเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละค่ะพอเรารู้วิธีคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่จะมาทำวงกลม3วงแบบพี่ม.ปลายมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยและให้น้องทำความเข้าใจไว้ก่อนเลยว่าวงกลม3วงนี้เป็นที่นั่งของคนไม่ใช่ถาดโดยขั้นแรกเริ่มต้นจากจุดแรกทำเลทองของคนที่โลภที่สุดตักครบทั้ง3อย่างซึ่งก็คือนายพุงพุ้ยและก็เพื่อนรวมทั้งหมด5คนนั่นเองขั้นที่2มาดูพวกที่ชอบหยิบเบิ้ล2อย่างมีทั้งหมด36ถาดที่เกินมาแต่มันเกิดมาจากคน3กลุ่มที่ชอบหยิบเบิ้ล2ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มละเท่ากันเป๊ะๆจะได้กลุ่มละ12คนสุดท้ายมาดูที่สายชีสอย่างเดียวเลยชีสอย่างเดียวเนี่ยมีทั้งหมด32คนถูกไหมคะงั้นมาดูซิว่าตอนนี้ในวงกลมของชีสอย่างเดียวเนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างแล้วใช่ค่ะตอนนี้ในวงกลมของสายชีสเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมีทั้งหมด29คนแล้วช่องว่างที่เหลือล่ะถ้าเป็นชีสยืดอย่างเดียวจะมีเท่ากับเท่าไหร่ก็นำ32ลบ29คำตอบก็คือ3คนนั่นเองเห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องไปนั่งท่องสูตรยากๆเลยแต่เราก็สามารถทำโจทย์ของพี่ม.ปลายได้สบายๆทีนี้ก็เลิกกลัวโจทย์ยาวๆแล้วก็โจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนได้แล้วนะคะวันนี้ทุกคนเก่งมากๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยไว้เจอกันภารกิจหน้าค่ะ